เขารักกันค่ะอีแม่อิจฉาลูกเธอยังไม่โตเลยนะ จะมารักกันต่อหน้าแม่ไม่ได้น่ะ หวานเกิน เธอจะรักกันอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่านะ ลูกเธอยังไม่โตนะ ยังไม่ต้องรีบมีอีก1 คอกนะ